สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังดื่ม GD คอลลาเจนกันนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณแคทดื่มหรือยัง หอมมากๆเลยค่ะมาดื่มชมอร่อยมากเลยอ่ะ หอมมากๆหวานด้วย หวานแต่ไม่อ้วนนะคะ ไม่ผสมแป้งค่ะ พูด มึงมากว่าสุด นี่ค่ะมีคอลลาเจนมากถึง 25,000 มิลลิกรัมเลยนะคะ ใครที่อยากผิวขาว ผิวใส ผิวเด้ง อมชมพูนะคะ ดื่มได้เลยนะ นี่ค่ะ บ๊ายบาย